สำหรับ Sunny healthy relationship คือเวลาที่มันมี communication ถ้าเกิดว่าโอเคคนหนึงโกหกนิดนึงมันก็ไม่ healthy แล้วถ้า toxic relationship ล่ะเราว่าไวไลน์มันคือแบบว่ามอง benefit ของความสัมพันธ์ไว้ก่อนแน่ใจเหรอไม่ใช่ benefit ของตัวเอง relationship คือ2คนตัดสินใจด้วยกันถ้าเกิดว่ายูอยากตัดสินใจคนเดียวยูไปเป็นโสดเคยอยู่ใน toxic relationship ไหมเราณจุดนั้นน่ะอาจจะชอบความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราคุยกับใครที่แบบว่ารักเรามากๆหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อเรามากๆเราไม่ได้พยายามอะไรเลยมันไม่สนุกมันอาจจะเป็นความรู้สึกนั้นที่ทำให้คนเรารู้สึกอยากจะมีชู้เรามาพูดถึง relationship แต่ละแบบบ้างดีกว่า FWB ความหมายของ friends with benefit ไม่ได้หมายความแบบที่น้ำหนึ่งพูดมันจะต้องเคลียร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะเรากินกันได้สมมติเราเป็น friend with benefit หนูบอกพี่ว่าเราเป็นเพื่อนกันหนูอยากจะคบกับคนอื่นแต่ว่าเรารู้สึกดีกันเราพูกับกันได้เฉยๆแต่ว่าพี่เริ่มที่จะรู้สึกว่าเห็นหนูไปอยู่กับคนอื่นแล้วพี่รู้สึกหึงนี่นั่นหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกสวัสดีค่ะ welcome back to เพื่อน here ตอนนี้ EP เท่าไหร่แล้ว14แล้วกับนี่เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันนะแล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านนะคะจาก Love X Reality ค่ะปรบมือค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เชิญมาวันนี้ Yeah ขอบคุณมาก so ครับ my name is Pim Yeah I'm from แบบ Love X yo ฝืนมากฝืนมาก โอ้ยอะไรเนี่ยเอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีครับ เอาใหม่ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่เพื่อนเชียร์ครับผมวันนี้เปิดกันไปแล้วเห็นหน้าแขกรับเชิญของพวกเรา2คนกันไปแล้วส่งตรงมาจากเกาะ Love Island สมุย มาจากรายการ Love จะ X ครับผมต้อนรับทั้ง2คนครับซันนี่และน้ำหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอีกรอบนะคะน้ำหนึ่งค่ะผม Sunny ค่ะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปครับผมแน่นอนแหละว่าปีนี้เนาะ2026 ความสัมพันธ์แม่งมีหลากหลายรูปแบบมากจนบางทีเราอาจจะตามไม่ทันแล้วบางทีเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้น โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ที่เรากำลังอยู่มันเรียกว่าอะไรวะเพราะฉะนั้นครับผมเลยเป็นที่มาของท็อปิกในวันนี้ครับว่านี่เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ โอเคครับผม และแน่นอนวันนี้เราก็ต้องเชิญ professional ที่เรียกว่า professional เลย ใช่ อ๋อ เพราะว่า professional เลยเหรอคะ ผมเห็นรูปแบบความสัมพันธ์ในรายการ Love X ของคุณเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมาก ใช่ ใช่ไหมเพ เขา ราะฉะ เรีย นั้ ก น ว่าอะไรนะสายไฟฟ้ากรุงเทพ อ๋อ ความสัมพันธ์ เราไม่ได้ใส่ว่ากรุงเทพ พังกันแบบ ไม่มันก็คือไอ้นี่ไงเวลาโยงว่าแบบคนนี้ชอบคนนี้ชอบคนนั้นชอบคนนั้นซึ่งเห็นรายการ Love X คือโยงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะตากูลายเป็นลมแล้วนะคือมัน ตอน โย นี้ยัง ง ไม่ได้ แบบ เหรอคะ อะไรนะ ยังไม่ได้เหรอ เอาได้ข่าวว่ามันคลี่คลายแล้วนี่ถ้าเกิดดูจบแล้วอาจจะขี้คายขึ้น ใช่ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าขี้คายแล้ ไม่ ว แต่เราต้องพูดว่าคลี่คลาย ไม่ใช่ Yeah because if it's key no it's like ควบกล้าม you know ควบกล้าม like คลี่เอา you try ดิ เราลิงนะเราลิง คลี่ คลี่คลาย คลี่ คลี่ ค ค ลาย ลาย ใช่มัน ค เริ่ม ลี่ คลี่ คลาย เก่งมากครับ อ้าวแล้วนี่แหละเนื่องจากว่ารายการของรายการ Love X เนี่ยมันมีรูปแบบความสัมพันธ์ จริง ที่หลาย ๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรากับพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่ก็เลยอยากให้สองคนนี้แบบ ไม่เชื่อ เหมือนบอก เชื่อ เรื่อง มาก นิยามความสัมพันธ์ในปีนี้ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าเรากับพิมพ์อาจจะไม่ค่อยรู้ ใช่ ถูกเอางี้ดีกว่า แน่นอนแหละว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้ถ้าเราแบ่งเป็นภาพกว้างๆเนี่ยมันคงมีความสัมพันธ์ที่เฮลตี้แล้วก็ท็อกซิกเพราะฉะนั้นอยากรู้ก่อนว่าลองนิยามความหมายของความสัมพันธ์ที่เฮลตี้ของแต่ละคนให้หน่อยความสัมพันธ์แบบไหนมันถึงเรียกว่าแบบเฮลตี้ว่ะ เฮลตี้เหรอ ง่ายๆเลยคืออันดับแรกมันสื่อถึงความสบายใจอยู่แล้วปะการที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมันสำหรับหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราสบายใจกับเขาได้มากแค่ไหน เพราะว่าตอนเนี้ยเราสามารถแบบว่าในปัจจุบันมันสามารถมี sexual tension กับใครก็ได้ แต่ว่าความสบายใจเราไม่ได้มีกับทุกคนแล้วคือ relationship มันต้อง healthy ในแบบที่แบบว่าเรามีกฎเกณฑ์อะไรถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบว่ามีแค่เรา2คนเราอาจจะเป็น open relationship แต่มันสามารถเป็นอะไรที่ สบายใจ healthy ได้ เพียงแค่ว่าเราต้องทำตามกฎแล้วเราต้องเชื่อใจกันจริงๆมันคือความสบายใจสำหรับหนึ่ง ก็คือไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบรูปแบบไหนแต่มันต้องสบายใจ ใช่ โอเค ก็ฟังดูซิมเพิลแต่ว่าเราว่าครอบคลุมนะ ใช่ใช่ ในทุกๆความสัมพันธ์ ซันนี่ว่าไงครับ แต่สำหรับ Sunny รู้สึกว่า healthy relationship คือเวลาที่แบบมันมี communication เราพูดด้วยกันได้แล้วแบบทุกคนซื่อสัตย์มากกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือสิ่งที่ตัวเองพูดเพราะถ้าเกิดว่าโอเคคนหนึงโกหกนิดนึงมันก็ไม่ healthy แล้วเพราะมันคือมันการ deceive คนการหลอกกันและกัน deceive
การหลอกกันและกัน การหลอกกันและกัน ชอบที่ซันนี่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็แปลให้ด้วย ดี ดีเลย ปกติเนี่ยเราจะต้องเป็นคนแปล ใช่ ซันนี่แปลเลย วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษ เออ ใช่ ดี ใช่ ดี การหลอกกันและกัน คือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบเราปิดบังกับอีกคนนึงหมายความว่าโอเค เราเริ่มไม่ซื่อสัตย์แล้ว ไม่ว่าถึงยูจะไม่ได้โกหกตอนนี้นะ แต่ยูการที่ไม่บอกความจริงคือโกหกแล้ว แล้วอยู่ชื่อเรื่องแบบไวไลน์ปะ เชื่อ white lie คือโกหก ซึ่งได้ปะ ไม่ได้สิ healthy อธิบายด้ relationship วย แต่ อ ว่า ธิบายให้ แต่ว่า หน่อย white lies คืออะไร ก็คือเหมือนแบบบางทีเป็นการโกหกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ หรือว่าเลือกที่จะไม่บอกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจอะไรเงี้ย ส่วนไม่รู้ว่าคน หมาย อื่ ถึ น งว่าเราว่าไวไลน์มันคือแบบว่ามองเบเนฟิตของความสัมพันธ์ไว้ก่อน โดยที่แบบอาจจะ แน่ใจหรือไม่ใช่ benefit ของตัวเอง นั่นแหละ นี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ selfish แล้วก็แบบ toxic ต่ออีกฝ่าย การโกหกก็คือถึงแม้ว่าเขาจะโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่ว่ามันคือการทำเพื่อตัวเองสบายใจ รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบว่า ใช่ คนอื่นอยากจะได้รับตรงนั้นอะสุดท้ายแล้วเราก็แค่ต้องการความจริงที่มาจากใจเขาเฉยๆ ใช่ ต่อให้ความจริงมันจะแย่ขนาดไหน แย่ขนาดไหนสุดท้ายแล้ว relationship มันไม่ใช่1 คนตัดสินใจ relationship คือ2 คนตัดสินใจด้วยกัน ถ้ายูคิดว่าอันนี้ไม่ดี ไม่ได้หมายความว่ายูตัดสินใจได้ยูต้องตัดสินใจด้วยกันมันถึงเป็น relationship 2 คน ถ้าเกิดว่ายูอยากตัดสินใจคนเดียวยูไปเป็นโสด เฮ้ยแต่ดีนะ ชอบ เอ้ยแต่ว่าจริงๆอะพูดมีเหตุผลหมายถึงว่านี่พูดเรื่องเพียงแบบที่เราที่เป็นโสดเพราะว่าเรายังชอบตัดใจคนเดียวอยู่มั้งด้วยแหละ อาจจะแบบ เข้าใจเห็นภาพ ไอ้ white lies รู้สึกว่าแม่งสร้างมาเพื่อแบบอย่างที่บอกแหละให้คนที่พูดสบายใจ แล้วก็อาจจะหลีกเลี่ยงการมีปัญหา อะไรประมาณนั้น แต่มันก็อาจจะไม่ได้แฟร์สำหรับทั้งสองฝ่ายถูกไหมฮะ ก็คือของน้ำหนึ่งก็จะเป็นเรื่องความสบายใจเนาะที่พูดเมื่อกี้ แล้วก็ของซันนี่ก็จะเป็นเรื่อง communication แล้วถ้า toxic relationship ล่ะ มีไหมว่าความหมาย ก็คือสิ่งที่ไม่ได้ นิยาม สิ่งที่ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ เอาไม่มันอาจจะมีอะไรที่แบบ specific โดดเด่นขึ้นมาว่าแบบโอเคเมื่อกี้มันอาจจะยังไม่เรียกว่า toxic ขนาดนั้นก็ได้นะ แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยแบบนี้แม่ง toxic ว่ะ รู้สึกว่าสมัยเนี้ย toxic มันมีแบบหลายอย่างที่จะแบบมาอยู่ใน toxic relationship ได้ เช่น gaslighting ยูทำไม่ดีใส่คน แล้วยูก็แบบอ๋อยูไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ยูไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าแบบเพราะเราตัวเองไม่ได้รู้สึกไม่ได้หมายความว่าอีกคนหนึ่งไม่ได้รู้สึก คือ manipulate นิดนึง ใช่ มันคือการ manipulate คน แต่ถ้าเกิดว่ายูรักเขาอะยูไม่ manipulate เขา manipulate เนี่ยแปลเป็นไทยให้หน่อยดิ manipulate ควบคุม ฟีลแบบเหมือนสะกดจิต บงการ บงการ mastermind ใช่ มัน ถ้าสมมติว่าเราเป็นแฟนกัน อ่า แล้วยูสบายใจแบบนั้น แต่ว่ายูก็เหมือนแบบกลับมาในเรื่องในความซื่อสัตย์อะยูสบายใจแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาสบายใจแบบนั้น สุดท้ายแล้วเวลามีอะไรกันก็ต้องคุยด้วยกัน แล้วก็คือ it's like me and you against the world so ถ้าเกิดว่าเวลาเราทะเลาะกันอะไออยากให้ทุกคนคิดว่าการทะเลาะกันไม่ได้หมายความว่าไอทะเลาะกับยูหมายความว่าเราทะเลาะกัน เพราะว่าเรา2 คนช่วยกันไฟท์ปัญหานี้เพื่อจะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ คือสุดท้ายแล้วมี end goal ว่าที่เราทะเลาะกันเนี่ยเพราะเราอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ทะเลาะกันเพราะเราอยากแยกกัน ใช่ ไป เพราะถ้าเกิดว่าคนหยุดทะเลาะกันแล้วหมายความว่าส่วนตัวรู้สึกว่า ใช่ มัน ใช่ ไม่มีอะไร มันหมด ที่ แล้ว จะไฟท์แล้วมันจบแล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเรารักกันไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเราก็ทะเลาะกันแล้วเราก็สุดท้ายแล้วก็ช่วยกันเพื่อจะกลับมาอยู่ด้วยกัน คมอยู่นะคมแบบมันก็คือการสื่อสารแหละ แต่มันก็จริงนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือมันก็คือเวลาเพื่อนมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทะเลาะกันบ่อยมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคนก็จะบอกว่าการที่เราได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าทะเลาะกันบ่อยดูเป็นความสัมพันธ์ท็อกซิกเนาะแต่นี่รู้สึกว่าการที่คนเราทะเลาะกันบ่อย คือเราพยายามจะคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะแบบว่า อืม เราจะได้อยู่ด้วยกันต่อไป อืม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าควรทำ อืม สำหรับหนูรู้สึกว่า toxic relationship คือ หนูรู้สึกว่าการที่อีกฝ่ายเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคน เหมือนที่แบบว่าพวก white line แบบว่าการโกหก หรือว่าการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจะทำให้คนสองคนไปกันไม่รอด คือเขาอาจจะคิดว่าแบบว่า เอ้ยทำแบบนี้เพื่อที่ให้อีกฝ่ายสบายใจ หรือว่าเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปได้ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเขาคือคนที่หลีกเลี่ยง อืม การคอมมูนิเคตกัน หนูรู้สึกว่าคนแบบเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เลือกที่จะแก้ไขอะไร แต่ว่าเขาเลือกที่จะโกหกเรื่อยๆทำมันไปต่อไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นว่า มันอาจจะดูเป็นปกติแต่ว่า อันนั้นคือท็อกซิกแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีโกอะไรเลยแล้วคบกันไปทำไม ก็คือความที่มองตัวเองเป็น self ใช่ center ค่ะ ประมาณหนึ่ง เพราะว่าคือถึงแม้ว่าจะอายุ21อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันในเรื่องความสัมพันธ์เราได้เจอคนหลากหลายแบบ ครับ
มันก็จะมีคนที่แบบว่าพยายามที่จะทำตัวให้อยู่สูงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าคนแบบเนี้ยจะพยายามควบคุมอีกฝ่ายให้อยู่ในมือเขาให้เราแบบว่า เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจเขาไม่ทำอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าเขาทำอะไรหลายอย่างอยู่ข้างหลังเราโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยอะไร โดยที่เราเลือกที่จะเชื่อใจเขาเพราะ ใช่ เราอาจจะมองว่าการไม่เชื่อใจอาจจะผิด อืม ด้วยซ้ ใช่ ำอะไรอย่างงี้บ้างอันไหนๆก็พูดถึงเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว อยากถามต่อว่าเคยอยู่ใน toxic relationship ไหม ที่ผ่านมาแล้วกัน ที่ผ่านมา โอ้ toxic relationship คือแบบต้องผ่านไปแบบ10 ปีที่เราแล้วเนอะ โหอายุ คือ 16 เพราะตอนนี้ไม่ได้แบบอายุน้อย ยังเด็กอยู่นะยังเด็กอยู่ 26 เด็กเด็ก อา มา ยุ ก เท่ากันไง 26 ไม่ก็เด็กตัวเองใช่ไหมปอบ ใช่ใช่ใช่ no we very very young and free Yeah. I'm very young but not free เลย free บ่ได้เลย โอเคครับพี่ โอเค อาจจะไม่16 ตอนที่แบบ18 19 ตอนอยู่มหาลัยก็แบบคบกับคนหนึ่งคือแบบมันเป็น first love ใช่ไหมมันคือแบบรักจริงๆอ่ะ อันนี้คือที่นิวยอร์ก ใช่ที่นิวยอร์ก yeah รักจริงๆ แต่ว่าแบบเราต่างคนต่างแบบมันเป็น high มันมี high แล้วมันมี low คิดออกไหม อ๋อ มัน เป็น ก็ แบบ คือ roller toxic coaster relationship อ่า toxic relationship คือการที่แบบ เข้าใจละ มันมีแบบช่วงที่ต่ำมากที่แบบเรา treat กันไม่ดีเลย แล้วมันคือช่วงที่สูงมากที่มันคือเหตุผลที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะมันคือโดปามีนที่แบบโอ้ my เข้าใจ god ละ เรารักกันอีก เข้าใจ แล้ว ละ นู่นนี่นั่นมันคือแบบเหตุผลที่เราอยู่กันต่อ แล้วแบบมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะแต่ว่าเราก็แบบอยู่ต่อเพื่อแบบโดปามีนจนกว่าจะแบบวันหนึงมันตีหัวเราแล้วแบบอ๋อเขาไม่ใช่ตีหัวหนูนะแต่ เข้า ห ใจ มายถึงว่าวันหนึงมันแบบ อุปมา hit อุปไมยโอ้หนัก ใช่ เลย อุปมา ไอ้รู้ ทำไม metaphor metaphor yes ให้จำ Yeah, metaphor เก่งมาก เอ้ยเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก อุปมาอุปไมย เอา ใช่ เราต่อเราต่อเราต่อ มันจนมันฮิตวันหนึ่งว่าแบบ โอ้ my god เราอยู่ในแบบเซิร์ฟแบบมันอยู่ในวงกลมเดิมมันเกิดขึ้นอีกแล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้วเราให้มันเกิดขึ้นน่ะ ถึงเราจะรักกันแค่ไหน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา treat กันไม่ดีอ่ะไปเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ เพราะเพื่อนเราไม่ทำขนาดเพื่อนเรายังไม่ทำร้ายเขาแบบนั้นเลย ถ้าคนที่เรารักทำไมเราทำร้ายเขา แล้วคนที่เราเจออย่างเงี้ยสุดท้ายเลิกกันแล้วเรากลับไปเป็นเพื่อนได้เหรอ เป็นได้ เป็นเพื่อนกับแฟนกับ เป็น ทุกคนได้ จริงเหรอ โยไม่เคยเป็นได้เลย ได้ อันนี้คือบอกอันนี้บอก ฮะ บอกใคร อันนี้บอกใคร เอ๊ะ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริงโอเค รู้จักไหม ไม่ เพลง รู้ นี้ จัก โอ้โหเพลงเขาออกจาก ไม่เค international ยทอดทิ้ง เฮ้ยนี่ อ้าว เฮ้ยเลิศว่ะน้ำหนึ่งเลิศว่ะ ท็อกซิกที่เคยเจอนี่คือเป็นฟีลแบบว่าเขาไม่พยายามพูดถึงปัญหาที่ นี่ไง เขาเจอ ที่เขาเจอเหรอ ใช่ เขาเจอกับ อ๋อ เราหรื ที่ อเขาเจอ อืม ส่วน คือ ตัว มันเป็นฟีลแบบว่าเขาอาจจะไม่ชอบที่เราเป็นแบบนี้นิสัย อ๋อ บางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบแล้วเขาไม่พูดไม่ ก็ อ ไม่ ธิบาย communicate แหละ ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่า communicate คือมันสำคัญมาก เขาไม่พูดไม่อะไรสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า เขาเลือกที่จะมีคนอื่น เพราะว่าเราทำแบบนี้ แต่เรารู้ตัวไหมไม่ อันนี้มันแก๊สไลท์ปะ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันกลายเป็นว่า มันก็เข้ามาคีย์เดิมว่าความสัมพันธ์คือทั้งสองคนอะจะต้องเป็นคนที่แบบว่า communicate กัน แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่งคิดไปเองอะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีทางออก แต่เอาจริง กูรู้สึกว่า อันเนี้ยมันมีความแอบแบบเขาโทษเราอะ ใช่ใช่ เข้าใจปะแบบเอ้ยก็เนี่ยไอรู้สึกงี้กับยูอะ อืม แต่ไอไม่ได้บอกนะไอก็เลยเพราะไอรู้สึกงี้กับยูไอก็เลยไปมีคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วมันคือการที่มึงไปมีคนอื่น แล้วมึงก็แค่มาหาเหตุผล ให้มึงไม่รู้สึกผิดขนาด มัน นั้น อาจจะ นะ เป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราเลือกคบคนเราอาจจะดูไม่ดีเองแต่แรก เฮ้ย เรา ไม่ รู้ ไม่ ว่า ควร ค โท วาม ษ สัมพันธ์ ตัวเองนะเรื่อง ใช่ พวก ใช่ เนี้ย แบบอะไรอย่างเงี้ย คื คือ อ มันถามว่าแบบว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าเจออะไรท็อกซิกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เสียใจเลยนะที่เสียคนพวกนี้ไปสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อชีวิตเราเลย อืม แต่ว่าคือมันก็แอบเสียใจที่แบบว่า เอ้าแล้วการเป็นเรามันผิดตรงไหนแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเหมือนเขาบอกว่า เราไม่มีเวลาให้เขาเลยเราเอาแต่งานเป็นหลักเราให้เขาเป็นที่สองสุดท้ายแล้ว ถ้าพูดถึงความเป็นจริงเราอายุ21อยู่ถ้าเราจะไปแบบว่าพึ่งพาใครตั้งแต่อายุตอนเนี้ย อืม แล้วสุดท้ายแล้วโตไปเราจะพึ่งพาใครถ้าไม่มีเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาตัวเองเป็นหลัก นี่ อืม รู้สึกว่า อันนี้อาจจะเป็นเลดแฟลกของหนูที่รู้สึกว่าเอาตัวเองเป็นหลัก แต่ว่ามันกลายเป็นว่าถ้าเราคุยกันถึงจุดเนี้ยตั้งแต่แรก คุณจะไม่เลือกคบฉันก็ได้แล้วแต่เรื่องของคุณ แต่ว่าการที่คุณไม่บอกมันทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอดแล้วมันท็อกซิก อืม ไอรู้สึกว่าการรักตัวเองไม่ใช่ red flag ไอรู้สึกว่าคนที่รักตัวเองอ่ะถึงจะพร้อมที่จะอยู่ใน relationship เพราะคนที่ไม่รักตัวเองอ่ะเขาจะแบบ project insecurity ของตัวเองให้คนอื่น แล้วมันก็จะสร้าง
ปัญหาใน relationship เพราะตัวเองก็แบบโอ๊ยรู้สึกอย่างงู้นอย่างงี้ไม่รู้สึกรักตัวเองแล้ว อืม หมายความว่าคนอื่นก็ไม่รักตัวเองอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักคุณน่ะถ้าคุณไม่รักตัวเอง เอ that อ makes ถู no ก sense เพราะฉะนั้นเริ่มรักตัวเองจากด้านในครับผม และนี่คือกะว่าร ายการอะไรเนี่ย โอ้ยเนี่ย ไม่ได้ ประกันชีวิตอะไรเงี้ย อ๋อ เฮ้ยกูดดี้อะไรเงี้ยเข้าได้เลยนะฮะเมื่อกี้คือรักตัวเอง พื้นที่ พร้อม โฆ ย ษ ก ณาว่างนะคะ เมื่อกี้ ติด แม่ ต่ ง อ น่า ได้เลย เฮ้ยจังหวะดีนะคุณจังหวะดีนะ เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ อันนี้ แม่งน่ามากเลย อันนี้เปลี่ยนบีทเลยนะ เอ โอ้ อ โหนี่อัจฉริยะ โอ้ อั ย จฉริ แต่ ยะ ว่า เก่งมาก แต่ถ้าย้อนกลับไปของน้ำหนึ่งอะแล้วก็ของซันนี่พูดคือดีเลย การรักตัวเองแม่งไม่ใช่ red flag ไม่ใช่ red flag อยู่แล้ อ ว ย่างแรงคือสุดท้ายแล้วคุณต้องหาคนที่แบบพร้อมจะรักตัวคุณไปพร้อมกับคุณ แล้วพร้อมที่จะเข้าใจและเติบโตไปพร้อมกันน่ะอะไรประมาณนั้น ซึ่งสุดท้ายถ้าเกิดสมมุติคนนั้นเลือกที่จะแก้ปัญหาที่เจออยู่กับในความสัมพันธ์ด้วยการไปมีชู้ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่า มีชู้ คนอื่นผิด อืม อีกคนนึงผิด ชอบ เพราะ คำมึงว่ะ เพราะว่าตัวมึงเองอะ ไอ้เหี้ย ที่ผิดมึงเข้าใจปะ ถูก เออ อืม อ่ะเมื่อกี้ขอถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันแบบบอกว่าเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์มีขึ้นมีลงอ่ะอยากรู้ว่าแล้วมันมีสายอะไรที่มันเริ่มบอกแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้ความสัมพันธ์เราแม่งเริ่มลงแล้วอะ มันไม่มีแบบ definite answer ว่าโอเค ระหว่างไฮกับโลอ่ะมันห่างกันกี่วันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ เออ มันอาจจะแบบบางทีเว้นระยะ2 ชั่วโมงบางทีสองอาทิตย์บางที3 เดือน แต่ว่ามันคือการที่แบบมันมีขึ้นลงเยอะๆแล้วมันไม่มี stability ที่จะแบบโอเคอยู่อย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อ stability น่าเบื่อจังเลยทำไมอยู่ใน relationship ที่แบบมันไม่มีความเร้าใจมันไม่มีความสนุกเลย แต่ว่าความสนุกมันไม่ได้หมายความว่าต้องมีปัญหาถึงจะสนุกใช่ไหมล่ะ อืม แต่บางคนคิดอย่างนั้นต้องทะเลาะกันพอกลับมาแล้วแบบอู้สนุกจัง อุ้ย อ๋อคืออย่างไอตอนท็อกซิก เชี่ นี่ ย คือแบบหาเรื่องทะเลาะ บา กั ง น คนอาจจะเป็นอย่างนั้น คือมันเป็นไปได้ คือมัน ใช่ อาจจะกลาย จริงเหรอ เป็นว่า เราณจุดนั้นน่ะ เราอาจจะชอบความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราคุยกับใครที่แบบว่ารักเรามากๆ หรือทำอะไรสักอย่างเพื่อเรามากๆ เราไม่ได้พยายามอะไรเลย มันไม่สนุก แต่พอเราไปแบบว่าอยู่ใน relationship ที่มันแบบว่าท็อกซิกอะไรเงี้ย มันแบบเชี่ยสนุกว่ะ มันเร้าใจ อ๋อ อะ มัน ไร คือ เงี้ อะไร ย แบบท้าทายไงที่เราเคยคุยกันอะ เออ แต่ว่ามันกลายเป็น ก่อน ว่าณตอนนั้นมันอาจจะสนุกแต่ว่าพอมาย้อนกลับไปดูแล้วมันแบบกูทำอะไรของกูลงไปวะ อืม เสียเวลาชีวิตมาก อืม อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม แต่ว่ามันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คน เอาจริงนี่ฝั่งนี้เป็นคนน่าเบื่อมากเลย ไม่มีขึ้นไม่มีลง ก็ อะ ดี นั่ง แล้ว กัน ไง ไป ล่ะ เรื่ แล้ อ วย คบมากี่ปีแล้วล่ะคะ โอ้ย5 ปีแล้วค เห็น รับ ไหม แต่ เหร ว่า อ มันยากการที่จะคีปความสัมพันธ์ที่แบบว่าย าก ให้ มั มัน น เก่ ไป งมาก ไกล เพื่อน อ่ะ มันยากเพราะว่ามันกลายเป็นว่าพอเราถึงจุดอิ่มตัว เราอาจจะรู้สึกว่า เราเข้ากันได้ทุกอย่างเลยเราไม่มีอะไรที่แบบว่ามันแบบว่าอิโมชันพุ่งแบบรักเขามากหรือว่าโกรธเขามากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นนะแบบมันกลายเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ เรามีแต่การละกันอยู่ในชีวิตประจำวัน มันอาจจะเป็นความรู้สึกนั้นที่ทำให้คนเรารู้สึกอยากจะมีชู้ นี่คำนี้นี่เลยคำนี้แคบคำนี้เลยนะ แต่นี่แค่รู้สึกว่าหนูมองมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ การมี เรา ชู้ ทุก อะ คน นะ ไม่ใช่ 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 หมายถึงว่าความรู้สึก ความรู้สึกที่มัน อ๋ออ อาจจะแบบ ที่ ราบ อ เรีย ยา บ กจะ ราบเรียบขึ้น ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อีกที่จะต้องรับรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ปกติกับคนที่เรากำลังอยู่ใน relationship ด้วย อืม อยากให้แชร์หน่อยจริงๆเคยคุยกับพีมาหลายรอบแล้วในเทปอื่นๆอะไรเงี้ยแบบการที่มึงแบบคบกับแฟนมา5 ปีอย่างเงี้ อื ย ม คือการที่มึงแบบว่า อยู่ในจุดที่มันแบบ stable อ่ะ อืม มันรู้สึกยังไงวะไม่ถึง ก็มันก็รู้สึก stable อ่ะ ไม่เคย เออ มีความรู้สึกว่าแบบการที่แฟนขอไปกินเหล้าอ่ะ แล้วเรารู้สึกหึงที่ว่าแบบเดี๋ยวเขาจะต้องกลับกับใครหรือเปล่าเขาจะแบบเขาจะไปแอบมีคนอื่นหรือเปล่าไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะเพราะแบบมันเหมือนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ย อะไร เป็นความไว้ใจ ประมาณนั้น ด้วย แล้วก็มันก็เป็นฟีลแบบว่า พออยู่ไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าถ้าไม่มีเขาเราน่าจะล่วงอ่ะ คบใครชีวิตต้องดีขึ้น ซึ่ง เออ ถ้าไม่มีมันเป็นหนึ่งในเช็คลิสต์เหมือนกันเนาะ คือมันเป็นฟีลแบบว่ากลับมาแล้วอยากเจอพอเจอแล้วได้คุยได้พูดด้วยมันก็อะไรที่มันแบกไว้ทั้งวันมันก็เหมือนกับได้เอาออกไปสัก ภู ห มิ น่ ใจ อย ในตัว โอเคเมื่อกี้คือเรื่อง โอเค ความสัมพันธ์ที่เป็น healthy กับ toxic เนาะซึ่งรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น2กลุ่มความสัมพันธ์ใหญ่ๆ ใหญ่ ต่อมาเรามาพูดถึง relationship แต่ละแบบบ้างดีกว่า ที่มันเป็นแบบ wording ที่แบบมันพูดกันตอนนี้ว่าแบบสถานะแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้มัน existing อยู่บนโลกใบนี้ตอนนี้ความสัมพันธ์แรกเดี๋ยวก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอยากให้ทุกคนพูดว่าแบบโอเคให้น้ำหนึ่งกับซันนี่อธิบายแล้วกันว่ามันคืออะไร แต่ โอเค ละอันก่อนนะครับอันแรกคือ FWB คือเราเป็นเพื่อนกันเราอาจจะเป็นแบบว่าฮูกกับพาร์ทเนอร์แต่แค่นั้นเราห้ามมีความรู้สึกอะไรกันแบบว่า ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราเริ่มมีความรู้สึกกับคนเนี้ยมันจะไปไม่รอดละมันจะเป็นท็อกซิก
ใช่ อื ใช่ ม friend อ่า with benefit ละแต่ว่า friend with benefit ที่ healthy ถ้าตกลงกันได้คือเราเป็นเพื่อนกันเรารู้จักกัน เรา อืม hook up กันเฉยๆ that's it ไม่มีความรู้สึกไม่มีอะไรกันแค่นั้น ก็เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ซันนี่มีอะไรอยากเสริมไหม อืมตั้งแต่อยู่ในอเมริกาหรืออยู่ในอังกฤษมาใช่ไหมรู้สึกว่าความหมายของ friends with benefit ไม่ได้หมายความแบบที่น้ำหนึ่งพูดว่าแบบห้ามมีความรู้สึกเรามีความรู้สึกได้ เพราะว่าเขาก็เป็น friend ของเราคนหนึ่งสมมติเรารักเพื่อนเราปกติที่แบบ อืม ไม่ได้กินกัน เรา ครับ ก็แบบก็มีความรู้สึกดีกับเพื่อนไงนี่คือเพื่อนของเราแล้วก็ treat เขาดี with respect I respect you you respect I แล้วก็แบบคุยอย่างที่ตกลงกันว่า เรากินกันเฉยๆนะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบมีอนาคตอย่างอื่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องมี respect เพราะว่าเพื่อนคือเพื่อนคนหนึ่ง นั่นแหละสิ่งที่ จะ ยากที่สุด อืม คือ มันจะต้องเคลียร์ตรงนี้ว่าเส้นไลน์คือเราเป็นเพื่อนกันนะ เรากินกันได้ แต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสมมติว่า กับยูไม่ได้ละสมมติ เราเป็น friend with benefit เราเป็น friend with benefit หนูบอกพี่ว่า โอเค เราเป็นเพื่อนกัน หนูอยากจะคบกับคนอื่น แต่ว่าเรารู้สึกดีกัน อืม เราฮุกอัพกันได้เฉยๆ แต่ว่าพี่เริ่มที่จะรู้สึกว่าเอ้ย เห็นหนูไปอยู่กับคนอื่นแล้วพี่รู้สึกหึง หัวใจ นู่นนี่ สั่ นั่ น น ละ นี่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกแล้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราตกลงกันต ใช่ อน ใช่ แร เป็น ก เรื่ คือ อง ใช้คำว่า ความรู้สึกที่ว่าคือหมายถึงความรู้สึกที่แบบเชิงชู้สาว เชิง ถ้า รั มี ก ฝั่งใดรู้สึก เชิง แบบรู้สึก หึง โร ห แม วน ง ติกกับสิ่งนี้ก่อน โรแมนติกฟีลลิ่งแหละ อืม อืม ใช่แล้วรู้สึกว่าระหว่างที่การมีfriends with benefit อยากให้เขารู้ว่าโอเคยูสามารถไปเจอคนอื่นได้ ใช่ใช่ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่ายูรู้สึกว่ายูแบบอยากต่อ relationship ที่ยูมีกับคนที่ยูคุยอยู่ อยู่ต้องมาบอกไอ อืม พอบอกไอแล้วโอเคไอต้องโอเคกับสิ่งนั้น ใช่ใช่ เหมือนกับที่ยูต้องโอเคกับถ้าเกิดไอมันเกิดขึ้นกับไอคิด คือ ออกไหม คือนี่ว่าแฟนเบนฟิตมันคือมันต้องไม่มีแฟนด้วยมั้ง ใช่ สำหรับเรานะ ต้องไม่มีแหละ มัน ใช่ ก็คือแบบเพื่อนสองคน คลี ที่ นอะคลีน มันคือ ไม่งั้นมันก็จะซับซ้อน ถูก อี ถูก สมมุ ถู ติ ก ว่า ไม่ เรา หนักเลยทีนะ สมมติว่าเราอยู่ใน open relationship หนูอยู่ใน open relationship หนูมี friend with benefit หนูมี one night stand มันเยอะ ใช่ใช่ คือสมัยนี้ ใช่ มันเยอะมาก แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราจะ communicate กับคู่ของเรายังไง Yes หรือว่า นั่นแหละ เข้าใจ partner เข้าใจ เคยเจอกันไหมฮะ friend with benefit ไม่ว่าจะเป็นเราเจอเองหรือว่าเคยเห็นคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้น แต่ว่าเคยเจอแบบว่าแฟนเก่าบอกว่าแบบ เอ้ยเราแบบว่ากลับมาเจอกันไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกนะ แต่ว่าตอนนั้นหนูออกมาไม่ได้สักที เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่มีเขาเราอยากมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่า ก็เลยถามเขาว่าแบบ เอ้ยอยากจะกลับมาคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เราแบบว่ายังรู้สึกอยู่นู่นนี่นั่นเขา แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเขาบอกว่า อยากเป็น friend with benefit อืม เขากำลังคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย อืม เขาก็แบบว่า อืม มีความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้ว แต่ว่าก็คลุมเครือเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยยังเป็น friend with benefit แต่ คำพูดมากมาย ความหมาย friend with benefit เล่นกัก แต่ว่ามันก็ขอบคุณเนาะที่แบบว่า พูดต พูดออกมา รง ตรงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเรารู้สึกว่า เราเคยมีความสัมพันธ์กับคนนั้น เราไม่ได้เป็น friend with benefit หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับเขาตั้งแต่แรกเราเคยคบกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกที่แบบว่า เราไม่สามารถเห็นเขาไปมีคนอื่นได้นะตอนนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นถ้ายูอยากเป็น friend with benefit งั้นไอขอแบบว่าไม่เป็นเพื่อนยูเลยไม่อะไรกับยูเลยแล้วกันเพราะเรารับตรงนั้นไม่ได้ ๆ อะไรเงี้ย โอ้โห อืม ซันนี่เคยเจอไหมครับ รู้สึกว่า friends with benefit ที่ต่างประเทศเป็นอะไรที่ปกติมากเลยเพื่อนของไอก็ทำใช่ไหมแล้วไอรู้สึกว่าเข้าใจได้คนที่ทำคืออะไร แบบเพื่อนของซันนี่คือเขาทำเพราะเขาไม่มีเวลาเขาไม่มีเวลาที่จะมีแบบ relationship ตอนนี้หลายคนอยู่ใน investment banking ก็คือเขาก็ไม่มีเวลาที่จะแบบโอเค เราต้องไปออกเดททุก แบบ3 วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็เข้าใจเพราะว่าเขาไม่มีเวลาจริง ๆ แต่ว่ามันสำคัญตรงที่เขาบอกกับคนของเขาว่า เราเป็นแค่ friends with benefit นะ ไม่ได้แบบดึงเขาไปเรื่อยๆ แบบหวังว่าเขาจะแบบมีอนาคตกับเรา แต่ว่าคนอีกคนนึงต้องรู้ด้วยว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้คืออะไร ไม่หลอกเขา อืม ถึงเขาจะไม่ใช่แฟนของยูก็ไม่สามารถเป็นคนที่ท็อกซิกกับเขาได้ เพราะว่าในเวลาที่ยูเป็น friends with benefit ของเขา เขาอาจจะเจอคนอื่นก็ได้ คือยูต้องห้ามปิดโอกาสให้เขา ถ้าเกิดว่ายูปิดโอกาสให้ตัวเองไม่เป็นไรเรื่องของยู แต่ยูไม่สามารถปิดโอกาสให้คนอื่นได้ คือจะมาหึงมาห่วงมันไม่ได้ เพ ห้าม ราะว่าเรา กัก ตกลงกันแล้ว ห้ามกั ใช่ ก อ่า อืม โอเคขอถาม แล้วถ้าสมมุติว่าคนนั้นอะที่ซันนี่คบอะแล้วเขาเคยมี friend with benefit อะแต่ friend with benefit เขาคนนั้นอะยังอยู่ใน friend group เขา อ๋อ ถูกป่ะเพราะว่าสุดท้าย friend with benefit มันคือเพื่อน เออว่ะ ที่อยู่ในเพื่อนที่เรารู้จัก
แล้วถ้าเขามาคบกับเราแล้ว แต่เขาก็ยังจำเป็นจะต้องแฮงเอาท์กับ ส่วนตัวไม่ใช่คนขี้หึงเลยอยากทำอะไรทำแล้วแต่อยู่ เพราะว่าไม่ใช่คนขี้หึงเพราะว่าโอเคอยู่แบบหึงแค่ไหน ถ้าเกิดคนอยากนอกใจสุดท้ายเขาก็นอกใจอยู่ดี ไม่ว่าอยู่จะบอกว่าอยู่อย่านอกใจนะ ถ้าเขาอยากนอกใจเขาก็หาวิธีนอกใจอยู่ดี อันนี้เห็น อยู่ ด้ จะ วย มาแบบโมโหทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีทำไมในเมื่อสุดท้ายแล้วเขาจะทำหรือไม่ทำเขาก็มันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี เข้าใจ ถ้าสมมติกูจินตนาการตัวกูนะ แล้วต้องไปคบกับคนที่เคยมีเฟรนด์วิดเบเนฟิตแล้วเขายังมีไอคนนั้นอยู่ในชีวิตเขา บาง อะ ทีมึงอะไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้จะไม่ได้เลย อันนี้ที่หึงมาก ไม่ไหวอะ นี่ แบบ รู้สึกว่ารับได้ก็เหมือนแบบว่าเราคบกับคนที่แบบว่ายัง follow แฟนเก่าหรือว่ายังคุยกับแฟนเก่าของเขาอยู่อะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเขาต้องทำให้เราเชื่อใจแล้วเราต้องเชื่อใจเขา สุดท้ายแล้วถ้าเขาจะแบบว่ากลับไปอยู่จุดนั้นกับแฟนเก่าเขา มันก็เป็นเรื่องของเขา มันกลายเป็นว่าเราตัดเขาออกไปจากชีวิตเราอะไรเงี้ย โอ้ย โอ้ดี สะดุ้งเลย ก็ต่างกันแต่ของกูแม่งคืออันเนี้ยกับแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ยไม่ได้มายนะ แต่ว่าพอมันเป็นเพื่อนอะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเพื่อนที่แก๊งเดียวกันที่ต้องแบบเหมือนฟีลแบบไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็ต้องไปกับแก๊งเนี้ยแล้วก็ต้องไปเจอคนเนี้ย ไม่รู้อ่ะแม่งหลอนอะเข้าใจปะใครเข้าใจกูบ้าง ส่ว ไห น มวะ ตัวก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันเที่ยวเลย ถ้าเกิดว่าอยากนอกใจรีบนอกใจจะได้เลิกกันเร็วๆคิดออกไหม นั่นแหละ คือไม่อยาก prolong ให้แบบ อุ้ยพยายามแยกเขาอยู่ได้พยายามแยกเขาอยู่ได้แบบคบกัน10 ปี5 ปีอย่างเงี้ยแล้วก็มานอกใจตอน5 ปีโน่คุณอยู่ เหนื่ กั อน ย แฮงเอาท์กันเรื่อยๆนะถ้าเกิดยูรีบนอกใจใน2 ปีก็รีบเลิกจบใน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหมไม่ต้อง ดีว่ะเชี่ยโคตรสตรองเลยสันนี้กู ไอ้ ดู ทำ วี ให้ ค ได้ เลยกูดูเป็นแบบค เอา น เลยเว้ย ผู้ชายอ่อนแอ ไม่เพราะว่าพอ อย่า นุ่ม ไป นิ่ แบบ มนุ่ม คน นิ่ม อื่นนะ เพราะว่าคนที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย คนผ่านมาแล้วแม่งก็ผ่านไป เราไม่รู้ว่าคนนี้จะอยู่กับเรานานแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่า ถ้าเขาจะทำไม่ดีกับเราหรือว่าเขาคิดอะไรที่มันไม่ดีกับเราอะขอให้ออกไปเร็วๆแล้วขอให้เรารู้เร็วๆแค่นั้นแหละ โอเคไปความสัมพันธ์รูปแบบต่อไปดีกว่า ONS ครับ ช่วยให้ definition ของคำนี้หน่อย ให้น้ำหนึ่งเริ่มดีกว่า อย่าให้ดูเริ่มเลย one night stand รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พบเห็นในสังคมของหนูด้วยในเพื่อนของหนูอะไรเงี้ย ก็คือเจอกันปุ๊บ I ชอบ youมี sexual tension กับ I เราไปคุกกับ that's it กินกันครั้งเดียวจบ ครับ แต่ว่าถ้ามันมีคุยกันต่อ มันอาจจะเป็นอะไรที่ท็อกซิกอีก ซึ่งรู้สึกว่า one night stand คือ one night stand จบที่คืนนั้นแล้วไม่มีครั้งต่อไป อืม เอาถามแล้วกัน คืออยากรู้ ในฐานะคนที่เชื่อไหมไม่เคยเลยนะ ก็ ก คู่ ลัว กัน ไม่เคยเลย ในฐานะคนที่ไม่เคยอะไรอย่างนี้เลย อยากรู้ว่าแบบ มันไปดิวกันยังไงวะ กูชอบคำถาม ไอ้เหี้ยก็กูไม่รู้อะ คำถามแม่งใสๆเลยอะแบบตรงๆใสๆอะดี ความที่เป็น one night stand คือการที่ไม่ต้องดิวกันไง ก็คือไม่ต้องดิวมอ มั ง นแค่เห กั มือน นแบบ ชอบกัน มัน กิ แค่ น เหมือน กัน แบบว่า จบ ไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว เหมือนเคมีมันตรงกันนะโมเมนต์นั้นเว้ย สมมุติ ถ้า สม ส มุติ ถานการณ์ที่แบบว่าพบเจอได้ง่ายที่สุดคือการเหมือนแบบว่าเราไปพาร์ตี้ เราไปกินเหล้าเรา อ่า สบตาใครคนหนึ่งแล้วเขาสบตาเราแล้วเขาแบบว่า อาจจะมาคุยกันนิดหน่อย สุดท้ายแล้วเราจบที่ไหนจบที่ห้องเขาอะไรเงี้ยอันนั้นคือ one night stand แต่ถ้าเราอยากจะคุยกันต่อมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าบางทีส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นแค่ one night stand ไม่มีต่ออ สถานการณ์ที่เจอ เป็นหนึ่ง ง่ยสุด คำถามที่กูอยากรู้มาตลอด เมื่อกี้คือมันดิวกันยังไง ตอนของกูนะ อีกคำถามหนึงที่สงสัยนะ ตอนเช้าอ่ะ มึงแยกกันยังไงวะ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยอย่าอ๋อซันนี่อย่าอ๋อซันนี่ต้องแบบ ไม่ได้ จากประสบการณ์ของเพื่อนนะคะ ส่วนมากนะคะ ตอนที่อยู่อเมริกา เพื่อนชอบทำ one night stand บ่อย แล้วเขาก็บอกว่า คือการที่ไปที่ห้องไม่ต้องมาเดียวกันตอนเช้าปกติอะคนที่รู้ position ของตัวเองว่าเป็น one night stand อ่ะเขาจะแบบกินเสร็จแล้วกลับเลย ไม่ต้องนอนให้อยู่ตอนเช้าให้มันมีแบบ awkward situation เข้าใจอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยสมมติอยู่เมืองไทยอ่ะพอเข้าใจว่าฝรั่งวันไนท์สแตนมันคือ กูไม่รู้ว่าแบบสมมุติฝรั่งมันคือแบบมันกลับง่ายมันปลอดภัยอ่ะแต่เมืองไทยถ้ากลับกลางดึกมัน โอ้ยเมืองไทยเซฟกว่าฝรั่งนี่ค่ะ พูดเลย ก็จริง ไม่รู้ไงกูอยากรู้ไงแบบไอ้เหี้ยตื่นเช้ามามองหน้ากัน เธอชื่ออะไรนะ ไม่ อย่าง ก็ เงี้ย เพิ่งถึงบอกไงไม่ต้องมองหน้ากัน กินเสร็จก็กลับค่ะจะอยู่ทำไม โอเคกินเสร็จกลับบ้านนะครับทุกคน ต่อไปคือ situationship ค่ะ Yeah situationship คืออะไรพี่อยากพูดก่อนไหมคะ พิมพ์เลย พี่ไม่รู้เลย พี่ยิมเสิร์ช TikTok มาอย่างเดียว TikTok เขาบอกว่ามีสิ่งนี้อยู่พี่ไม่รู้มันคืออะไรใช่ครับแต่อันเนี้ยมันเป็นคำที่มันแบบถ้าพูดตรงๆเป็นคำที่เพิ่งถูก import เข้าไทยมานะ เอ้ยจาก จริงเหรอ พารา นะ พารา ใช่ ใช่ ไม่แต่ว่ามันน่าจะ ใช่ latest กว่าไอ ONS แล้วก็ FWB อันนี้มี อ้าว มานาน จริงเหร แล้ว อไอเข้าใจว่า situation หมายความว่าคนคุย
นั่นแหละคนคุย ใช่ แต่ว่าคนไทย เอ้ย เขาคื ไม่ อ ว่ะ ไม่ situationship อ่ะ มันเป็นอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันไม่มีความมั่นคงไม่มีความแน่น ใช่ อน ก็เพราะว่าไอ้รู้สึกว่ามันเหมือนคนคุย เพราะว่าแบบการที่คุยกันใช่ไหมไม่ได้หมายความว่าทุกคนไปแบบเพสเดียวกัน คนหนึ่งอาจจะไปไกลกว่า คนหนึ่งอาจจะช้ากว่านู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคนที่ไปไกลกว่าก็จะแบบ expect มากกว่า แล้วคนที่มาช้ากว่า ก็จะแบบ expect แบบน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ไป goal เดียวกัน แต่เขาอยู่คนละอัน แล้วก็มันคนละ pace แล้วคนที่ pace เร็วกว่า ก็จะแบบรู้สึก ใช่ แบบ รู้สึกแย่นิดนึงที่ ใช่ เราต้อง ใช่ มาพูดแล้วทำให้อีกคนหนึ่งไม่สบายใจเพราะเขามาช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ย คือ in general อ่ะ กูคิดว่า situationship อะ toxic สำหรับกู ไม่รู้ว่าแต่มันจะมีคนอย่างเมื่อกี้ซันนี่ก็บอกว่า situationship คือคนคุยหรือเปล่าแต่ผมรู้สึก ใช่ ว่า ไอ้รู้สึกเหมือนคนคุย ไม่ใช่ ไอ้รู้สึก คน ไอ้รู้สึกว่า คุย ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือน เพราะว่าคนคุยอ่ะมันมีโกว่าเราจะเป็นอะไรกัน ใช่ ใช่ก็ แต่ situationship ไม่มี ไม่ โก ไม่มี goal อืม อ๋อเหรอ ไม่มี goal ใช่ situationship ไม่มีโกคือมันเป็นการ อยู่ไป ที่แบบว่า วันๆอ่ะ live เรา enjoy the moment อ่ะ ไม่คุยกันว่าแบบ เอ้ย เรารู้สึกอย่างนี้กับยูเรารู้สึกว่าเราไปต่อแบบนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เราอยากจะแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ อ๋อเหรอ เพราะว่าคน situationship คุยอ่ะสำหรับคนไทยอ่ะสำหรับไอนะ คนคุยอาจจะมีนี่รู้สึกว่าสามารถพูดได้เลยว่ากลุ่มส่วนน้อยอ่ะคุยเยอะคุยหลายคนอะไรเงี้ย ส่วนน้อย หลายคนส่วนน้อย อาจจะมองว่ามันดูไม่ดีแต่ว่าในนี่สำหรับนี่รู้สึกว่าการคุยหลายคนมันเป็นการเปิดโอกาสให้กับ ใช่ ตัวเองแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัว ใช่ เอง I แต่นี่ agree รู้สึกว่าการคุยคนเดียวมันทำให้แบบว่าเราอาจจะโฟกัสกับสิ่งเดียวแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีในโลกนี้มันมีอะไรที่ดีกว่าหรือ แล้ว ว่า เหมาะสมกับตัวเองกว่า ใช่ ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่า situationship ไม่สามารถใช้กับคนคุยได้ เพราะว่าคนไทยยังคิดว่ารู้สึกว่าคำว่าคนคุยมันต้องคุยกับคนคนเดียวแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยไปอีกขั้น คือรู้สึกว่าคนไทยมันยังมีความว่าแบบมึงต้องขอเป็นแฟนนะ ใช่ ไม่งั้นเราถือว่าไม่ใช่แฟนกัน นี่ ถ้ามึงไม่ รู้สึ ข ก อ ว่า เป็นแฟนเราถือว่าเป็นคนคุยแต่ มึงก็ห้ามไปมีคนอื่นนะ ถ้า ใช่ เราคุ มั ย น กัน ไม่ ไป เข้าใจอ่ะ สัก มัน ระยะ กักทำไมถ้าเกิดไม่ใช่แฟนอ่ะ เพราะว่า ไม่มันเหมือนคนคุยมันคือเดทติ้งเว้ยถ้าของไทยอ่ะ เข้าใจปะไม่ใช่ ใช่ ว่ามันคือ period ของการเดทติ้ง yeah ที่แบบ you ว่า can date many people ก็ใช่ อันนี้เข้าใจอย่างนี้เหมือนกันหมายถึงว่าเห็นด้วยกับสิ่งนี้ แต่ว่าสุดท้ายมันต้องอยู่กับคุยกับคนที่เราเดทด้วยอ่ะ ใช่ สรุป แต่ว่าหมายถึงว่า ทุกสัพันธ์ คือไม่ ะ แน่ใจว่าต่างประเทศอาจจะไม่ต้อง clarify ป่ะว่าแบบ เฮ้ย I dating you but I แบบเดทหลายคนอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคือถ้าเป็นคนไทยมันทำได้ แต่ว่ามันต้องดูว่าคู่เดทติ้งของเราโอเคไหม ใช่ เข้าใจไหม ใช่ คือ ส่วนตัว เวลา clarify หมด ใช่ เนี่ย เอาเป็นว่า situationship ไม่เท่ากับคนคุย ไม่ ใน เท่า ค กั วา บ มคิดเห็น คน ของพวกเรา ครับ ใช่ะ แต่ถ้าคุณคิดเห็นต่าง ก็เมนต์กัน ค เข้า อม มา เมนต์กันมาได้เลยค่ะ คิด แต่ ตา ว่า อย่าด่านะคะ ใช่ครับไม่เป็นไร โอเค ด่าได้ครับผม ไม่ในมุมของ ด่า เรา สอง คื ก็ มัน ดี เป็น พอค่ะ ใช่แต่ด่าแล้วแชร์ด้วย โอเค นะฮะ ถูกต้องกดไลค์ด้วยนะคะ ติดตามด้วย ด่าได้แต่ดู subscribe ด้วย ด้วยค่ะ นะครับขอแค่นี้เลย open relationship คืออะไรครับ ส่วนตัวคือ open relationship คือเราตกลงกันแล้วว่ามีกันและกัน แต่ว่าเราก็จะมีคนอื่นด้วยเหมือนกัน มันไม่ใช่ polyamorous relationship นะ มันไม่เหมือนกัน ขออีกทีอะไร แต่ นะ ว่ามีเป็นแบบเหมือนมีแฟนหลายแบบ ไม่ใช่มีแฟนหลายคน แต่ เรามีแฟน ใช่ หนึ่งคน แต่เราอาจจะมีแบบคนอื่นแบบเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเราตกลงกันว่า เดี๋ยวนะ มันโอเค อันนี้คือไอ้ polyamorous อะไร ไอโพลีเมื่อกี้ขอชัดๆได้ไหมมันคืออะไรนะ polyamorous polyamorous relationship คือมีหลายคนได้แต่ว่า poly แปลว่าอะไร โพลีกอนไงโพลีกอน Poly ก็หลายเหลี่ยมไง ใช่ แต่ว่า polyphony ทุกคนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะคิดออกไหมแต่ว่า open relationship ส่วนตัวซันนี่เคยมีแล้วเคยพูดใน Love X ด้วยซันนี่เคยคบกับแฟน5 ปีเหมือนกัน แต่ว่ามันมีแบบ long distance relationship นู่นนี่นั่นเพราะว่าซันนี่อยู่อเมริกาบ้างอังกฤษบ้างแล้วเขาอยู่ไทยเดนมาร์กนู่นนี่นั่นแล้วก็มันก็จะมีแบบ distance ที่แบบโอเค ซึ่งเข้าใจว่าทุกคนมีความต้องการของตัวเอง เราก็แค่ต้อง communicate กัน ถ้าเกิดว่ามี open relationship แล้วไม่ communicate กันแล้วมันก็จะแบบมันจะ fail มากเลย ส่วนตัวคิดว่ามันจะ fail มากเลย เพราะมันก็จะแบบมีการที่แบบ distrust กันมันไม่เชื่อใจกัน มันก็จะแบบมันจะเริ่มระแวงเริ่มแบบมีปัญหาหลายอย่างแต่ว่าถ้าเกิดว่า2 คน actually ตอนแรกตกลงว่าโอเคมาก ถ้าอยู่ทำแบบนี้แล้วมันก็จะมีกฎเกณฑ์แล้วทุกคนทำตาม มันก็จะโอเค แสดงว่า แล้วว่า open relationship มันคือต้องมีกฎเหรอ ใช่ แล้วกฎเกณฑ์ของทุก open relationship ไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่เคยมีเหมือนกัน คือบาง open relationship อาจจะเป็นฟีลแบบว่า เอ้ยยูไปเที่ยวกับคนอื่นยูไปเดทกับคนอื่นได้ แต่บางคนอาจจะเป็นฟีลแบบว่า แต่ห้ามมีเซ็กส์กันนะ โอ้ อะไรอย่างนี้มันแล้วแต่กฎบางคนก็จะบอกว่าโอเคยูไป have sex กับคนอื่นได้ อาจจะเป็นแบบว่า แค่หนึ่ง long ครั้ง distance หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แต่ว่ากฎคืออาจจะเป็นฟีลแบบว่า ถ้ายูจะมีเซ็กส์กับคนอื่นที่ไม่ใช่ยูต้องมีกับเขาแค่ครั้งเดียว ใช่ เดี๋ยว you อะไรอย่าง catch เงี้ย feelings นู่นนี่ ใช่ นั่น คือ มั มัน นแล้ว มัน แต่เลยว่า you agree ว่ายังไง
มันไม่มีแบบ definite ว่าแบบโอเค open relationship หมายความว่าแบบนี้ มันไม่ได้แปลว่าแบบแต่ละคู่ open relationship คือเราสามารถมีหลายคนได้ไม่ใช่ แต่ว่าแต่ละคู่ต้องคุยกันว่าความต้องการของแต่ละคนที่เราไม่สามารถให้กันได้หรือว่าเราอยากจะช่วยเขาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราต้องตั้งกฎเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจ ที่เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ เออ ตอนแรกเราเข้าใจว่า open relationship มันเป็นเรื่อง sexual กูนึก หมาย ว่า ถึงว่า มั่วได้เลย เรา คนหนึ่งอะ ไม่ใช่มั่วได้เลย คือแบบแยกกันปุ๊บมั่วเลย ไม่ใช่ แยกกันปุ๊บมั่ว เอ้ย เลย เอาดีๆเอาดีๆเอาดี คือถ้าจะให้มัน ไม่ health เดี๋ยวจะถ่าย ถ้าจะให้มัน healthy คือมันต้องเกิดการคุยกัน อืม เราจะไปกินข้าวกับคนนี้นะ เราแบบว่าทำอะไรกับคนนี้มาเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคนนู่นนี่นั่น คือมีเพื่อนเหมือนกันที่แบบ อืม ต้องมาเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีแฟนที่ไทยอยู่อะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เขาแยกกันอ่ะต้อง long distance กันอะเขาก็ตกลงกันว่าแบบถ้าเรา long distance กันไปอ่ะก็ให้ทั้งสองคนมี open relationship ของตัวเองได้ แต่คือต้องบอกกันละกันว่าไปทำอะไรกับใครมาบ้าง ไอ้เหี้ยแต่ communication ไม่สำคัญ แล้วก็ มัน แต่ ถึง ว่า จะ work เว้ย พอกลับมาที่ไทยปุ๊บจบ เรา cut มี off ซึ่ ทุ ง กอย่าง กัน สิ่งนั้น ใช่ จบไปประมาณนี้ อืม สำหรับ open ครับผม relationship ไปต่ออันที่มันยากกว่านี้อีก ต่อไปครับผม เมื่อกี้ open relationship ไปแล้ว ต่อไป monogamic คืออะไรครับ สำหรับคำนี้คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกันยังไง แต่อันเนี้ยถ้าคือมันคล้ายๆกับ open relationship แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เราจะไม่มีเซ็กส์กับคนอื่นนอกจากพาร์ทเนอร์ของตัวเอง จริงเหรอ ใช่ คือมันจะเป็นฟีลแบบว่าเราเฟลิร์ตได้เราไปกินข้าวเราแบบว่าไปเที่ยวกับผู้หญิงได้ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะแบบว่า อยู่ใกล้ๆผู้หญิง หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบชอบความรู้สึกที่มันแบบว่า โดนชอบ สด โดนรั ให ก ม่ร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเฟลิร์ตได้เราจีบเขาได้แต่ห้ามมีเซ็กกับเขา เปิดโลก กระชุ่มกระชวยไง เปิดโลกเปิดโลก แต่ว่าก ระชุ่มกระชวยหัวใจ คำนี้ไม่ค่อย ใช่ เห็นมันเป็น เออ แต่ว่ามันเป็นอีกความสัม เฮ้ยแต่มันเป็น พัธ์ terms ที่ดีนะ ใช่ ถ้าสมมุติว่าแบบ อาจจะเริ่มแบบเบื่อเหรอในความสัมพันธ์ แล้วก็โห ใช่ ยิงพูยิง แต่ เที นี่ ย รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันเฮลตี้มันไม่ท็อกซิกเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่การนอกกายหรือว่านอกใจนะเราไม่นอกกายต่อกันแน่ๆเพราะว่าเรามีพาร์ทเนอร์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องคุยกันว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราไม่ได้มีความหมายอะไรจริง ๆ มันแค่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอาจจะรู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ยกับการเฟลิร์ตคนอื่น อืม monogamic นะครับ ใช่ ก็ใครที่เป็นแบบนี้อยู่ก็ลองเมนกันเข้ามานะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวไง เพราะว่าคำนี้มันใหม่มาก เดี๋ยวเรา ใช่ ขึ้น ใช่ เพิ่งเคย เดี๋ ได้ ยว ยิ เรา นเหมื ขึ้ อน นกัน เทคให้หน่อยแล้วกันเนาะ ทำไม ตรงนี้ ไม่เข้าใจเลยอะ Monogamous ไอ้ตอนแรกคิดว่ามัน ใช่ไหม คือคำเดียวกับ monogamy แต่มันคนละคำเหรอ ไม่ใช่ใช่ปะ ไม่ใช่ ไปต่อไหม ไป ghosting relationship คืออะไร ว้า อื ว ม เจอบ่อยมาก คุยอยู่ๆหาย คือขอโทษนะ ตัวเองรู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่ง red flag ของตัวเองด้วย ที่ชอบ ghosting คนอื่น ก็คือหนูรู้สึกว่าเวลาหนูคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่เข้ามาจีบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคนเนี้ยแม่งหวังมุ่งอย่างเดียวนี่หว่า เอาหวั จะ ง กินอย่างเดียวอะไร เอาหวั เงี้ ง ย ยู คื โน อ เอา บาง หวัง ที ว่าซัน เอา นี่ หวังรู้จัก เอารู้จักเอาหวังนะ รู้จัก ยึด ชอบบอกเพื่อนคนนี้คือเอาหวังนะ ไม่ได้ คือมันอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่าง คือมันรู้สึกว่าคนที่เข้ามาแบบเนี้ย มันเยอะมากๆที่แบบว่าเขาหวังว่าจะกินเราอย่างเดียว คือมันรับรู้ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยอธิบายความแตกต่างระหว่างเอาหวังไทยกับเอาหวังอินเตอร์หน่อย เอาหวังไทยคือแบบมาเป็นฟอร์มอะไรก็ได้แบบสุดท้ายแล้วคือแบบอู้อยากกิน นี่รู้สึกว่าเอาหวังคนไทยคือเขาไม่พยายามจะบอกว่าเขาอยากจะกินคุณนะ แต่ว่าเอาหวังต่างชาติเอาหวังอินเตอร์เนี่ย คือเขาหวังมาตั้งแต่แรกว่าโอเคฉันอ จะ ยากมี กิน เซ็กส์ แต่ว่าไม่ได้แบบหวังว่าจะแบบ ใช่ มี แต่ว่า relationship กับ มัน you อาจ หรือเป จะ ล่า มันอาจจะเป็นคำว่าเอาหวังต่างชาติที่แบบว่า เรื่องของสัญชาติรัว เอาหวังต่างชาติ ที่แบบว่าเขาอาจจะกินแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าบอกให้เคลียร์ว่าเขาแค่จะกินเฉยๆเขาไม่ได้หวังที่จะสานต่อความสัมพันธ์ แต่ว่า ghosting relationship คืออย่างที่หนูบอกเวลาหนูเจอเอาหวังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าไปเดทแรกกินข้าวหนูเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปหนูไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่า sexual tension อะไรขนาดนั้น แต่ว่าการ ghosting ของหนูคือไปกินข้าวครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าไปห้องเราไหมอ๋อ โอ้ งั้นยังอ่ะพรุ่งนี้เราทำงานเช้าแล้วหนูก็บล็อกเขาไปเลย หนูรู้สึกว่า โอเค อันนี้เป็นการเซฟตัวเอง มันรีบไป ใช่ ต้องอาจจะต้องการรู้จัก อัน กั นี้ น ก็ ก่ เรี อย น กเอาหวังไงเอาหวัง ใช่ ด้วย งั้นพูดง่ายๆของคำว่า ghosting ความหมายของมันจริง ๆ คือ อยู่ๆเราคุยกับคนคนหนึ่งแล้วเราก็หายไป หรือบางทีเขาแบบว่าเมื่อวานคุยกันดีมากเลย หรือว่าไม่ก็เราไปกินข้าวกันอยู่ๆวันต่อมาเขาไม่ตอบอะไรเลยอะไร ขอ เงี้ย ถามอีกแบบหนึ่งได้ปะ
มันเคยมีรุ่นพี่เป็นผู้หญิง เจอเหตุการณ์ที่แบบมันจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งทักมา DM มาคุยด้วย แล้วพอพี่เราเริ่มแบบชอบรู้สึกเหมือนมีความหวังอยู่แม่งก็หายไปเลย แล้ววันดีคืนดี วันที่พี่เริ่มแบบ recover แล้วเริ่มจะ move on ได้แล้วอยู่ๆไอ้เหี้ยนี่ก็กลับมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่า ghosting relationship ไหม ไม่อัน มั ต่ น อไป คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ paper clapping clipping paper clipping paper เหรอ clipping yeah จริงๆแล้วคือมันเป็นฟีลแบบว่า คนนั้นอาจจะรู้สึกดีที่มีคนชอบเขามีคนจีบเขามีคนเป็นห่วงเขาทุกวันแล้วแต่ว่าจุดหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากคบกับคนนี้เขาก็เลยหายไป สุดท้ายแล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงความรู้สึกเหล่านั้นที่เราเป็นห่วงเขาคุยกับเขาทุกวันเขาเลยกลับมาเช็คว่าเรายังอยู่ไหมเรายังอยู่ข้างหลังเขาไหมเรายังซัพพอร์ตเขาไหมถ้าเรายังอยู่เขาสามารถหายไปได้อีกมันเป็นความรู้สึกแบบนั้น โอ้โหเหี้ยมากเลยนะ ใช่ เคยได้ยินอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า submarining อ่ะต่างกันปะรู้จักคำนี้ คือ ปะ อะไรวะ หายไปชาตินึงแล้วกลับมาอย่างเงี้ย แบบดำน้ำหายไปเลยอ่ะ ใช่หายไปก็คือ ghosting แต่ว่า ghosting คือหายไปแบบหายไปทั้ง หายไปตลอ หา ด ยไป กา ต ล ลอดกาล อืม แต่ submarine นั่นก็คือ ghosting แต่ว่าแบบก็มีบางก็กลับมาหลังจากชาติหนึ่งอะ ใช่ แล้วมันแตกต่างจากไอ้ paper clipping ยัง มัน ไง อาจจะเป็นฟีลแบบว่า paper clipping คือมาเรื่อยๆคือแบบเรื่อยๆเรื่อย โอ้โหอาจจะ เหมื ไม่ อนแบบว่าอยากกินเรื่อยๆ แต่ไม่ได้กินสักทีอะไรอย่างเงี้ย โอ้เอาหวัง ระวังระวังเป็นฟีลแบบว่าหุยตอนตีสามหวังมากตื่นมา10 โมงเช้าไม่หวังละ เข้าใจ โผล่ เข้าใจ กลับมาอีกตอน นึกออก ตี อารมณ์ สา ชั่ ม ววู ตี บ สี่ อารมณ์ อะไร ชั่ว อย่าง วูบ เงี้ยอาจ โอ้ จะเป็น โห แบบนั้น ทำไมรูปแบบความสัมพันธ์มันเยอะขนาดนี้วะ จริง มีอีกอันนึงเนี่ย อัน อั นี้ น งง อัน สุ นี้ ด ไม่ แล้ว เคยได้ยินเปล่ามึง WWE คืออะไรอะ relationship เข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมีแต่ในไทยไม่รู้นะ เดี๋ยวนะรู้จัก ๆแล้วมันย่อมาจากอะไรอะ รู้จักอันนี้ป่ะ WWE รู้ อะ จัก WWE ป่ะ แล้วมันย่อมาจากอะไร มันคือมวยปั้มเว้ย มันย่อมาจาก World Wrestling Wrestling Entertainment Entertainment มันคืออะไรวะ ก็คือมวยปั้มเนี่ยมันเป็นการแสดง ใช่การ ใช่ แส ไหม ดงการแสดงคนต่อยกัน เออ ให้เสมือนจริง อ๋อ อันนี้คือคล้ายๆกับ monogamish แต่ว่า เหร อันเนี้ยคือทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยแบบว่านอนด้วยกันกินข้าวด้วยกันคนอื่นมองมาก็คงจะคิดว่าเป็นแฟนกันแต่เราไม่ได้เป็นแฟนกัน อย่างงี้ก็เป็นอะไร ก็ อะ เป็นไรเออ เป็นจอห์นซีนาตึ๊ด มันก็แป๊บนึง ก็คือเหมือนแบบเป็น situationship ไม่รู้มันจะไม่เคยได้ยินคำนี้เลย เขาบอกนะเท่าที่ดู TikTok มานี่ อ่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คนนอกมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามึงเหมือนแฟนกันมาก อาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันก็เหมือนกันมาก แต่ทุกคนรู้กันว่า มึงไม่ได้เป็นอะไรกัน อืมแต่อันนี้ไม่มั่นใจนะ มันอาจจะ ไม่ส่วนตัวคิดว่าเหมือนแบบเป็นคนคุยกันนานแล้วอะกำลังใกล้เป็นแฟน เอาจริง กัน ว่า แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ กูไม่รู้เลยอะกู อันเนี้ย ใช่เหรอ คือการที่แบบว่า จัด ไม่ เล มี ยต ส อนเนี้ย ถานะเลย แค่มันคือเฮี้ยอะไรวะ เอาจริงเหตุผลเดียวที่เอามา คือกูชอบดูมวยปั้ม ชื่อมันหาดิ WWE relationship จอห์นซีน่า เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ได้นะ เพราะว่าคน น่าจะ คนที่ acting ว่ารักกันแต่ หรือว่าเขาแค่ acting ว่ารักกันแต่ความจริงเขาไม่ได้รักกันแต่เขาแค่รู้สึกว่า ทำเฮี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือเหี้ยอะไรก็แล้วแต่อะ โอเค นั่นแหละ แต่ว่าเรื่อง WWE John Cena อันเนี้ยเราไม่รู้เรื่องยังไงแล้วก็คอมเมนต์ ใช่ กันได้ เมื่อบอกได้ นะ คอมเมนต์มาได้ งั้นไหนๆเราพูดถึงเรื่อง wording กันอยู่แล้วขอข้ามไปที่ wording สุดท้ายเลย อ่ะ เคยได้ยินมาอีกคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า bread crumbing จากข้อมูลที่ไปทำการ research และหามานะครับคำว่า bread โอ้โหแล้วมันก็พูดยากเหลือเกิน bread crumb มันบิ้งใช่ไหม มันคือเหมือนแบบโปรยขนมปัง มันเหมือนมาให้ความหวังอะ อ่า ฟีลแบบว่าเราแบบก็เนี่ยทัก DM มาเรื่อยๆ แต่มันจะไม่ได้เหมือนกับไอ้ paper clipping ที่แบบหายไปแล้วมาท็อกซิกใส่เพื่อให้เขารัก แต่อันนี้คือแบบก็ DM หยอกคุย หยอดเรื่อยๆอะ หยอดเรื่อยๆ แต่อันนี้คือแบบไม่หายเลยนะ ก็คือหยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ให้เป็นอะไรอ่ะคือก็เป็นได้แค่เนี้ยอาจจะแบบชวนไปกินข้าว หรืออีเวนต์ว่าแบบโอเค อาจจะแบบมีผลประโยชน์ต่อกันและกัน เฮ้ย เรา เข้าใจ ก็สมมุติว่าผู้หญิงทำอาหารเงี้ยเราอาจจะแบบทำอาหารให้กินเราก็ถ่ายลงสตอรี่บลาบลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่แบบคนหนึงหยอดอีกคน แต่ว่า ห มันต้องมีแปลว่ามันต้องมีคนหนึ่งหยอดขนมปัง อีกคนหนึ่งเป็น ใช่ แบบ มันจะต้องมี คนละ ผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ เข้าใจละ อ๋อ สถานะนี้ ไม่รู้อะไม่เคยเป็นคนถูกกระ โอ้ ทำ แต่ว่าเป็นคำที่แบบว่า ควรจะใช้เยอะ อืม เพราะว่าแบบมันก็มีคนเยอะอะ ใช่ ที่แบบว่า แบบเนี้ย มันก็เป็นฟีลแบบว่าคนนั้นต้องการ attention เหมือนเดิม อืม นั่น ก็ แหละ คือ มันดูแบบ จริงๆภา แต่ ษา ละ ไทย เอาจ มัน ริง คือ ๆ การ นะไอ้รู้สึกว่าทุก relationship type อะมันง่ายมากเลยถ้าคนสื่อสารกันว่าต้องการอะไรมันไม่ ถูก ต้องการอะไร คนที่ไม่ต้องการแบบที่คนที่เขาสื่อสารมา ก็ไม่เอา ไม่ต้องทำ เออ แต่คนที่ถ้าเกิดว่าอยากได้เหมือนกัน จบแค่นี้คนไม่พูดกันก็แบบ แต่ ปัญ คน หา ไม่พูด เย เนี่ย อะ อีโก้สูงไง ใช่ซึ่งถ้าเราย้อนออกมาทั้งหมดที่เราคุยกันอะ
ปัญหา ปั มัน ญหามัน ซ คือ อฟ คนไม่ ได้ง่ายๆ คือคน ใช่ คุยกันหรือไม่คุยกันแค่นี้เลย แต่เนี่ย mindset ของคนที่จบพุ่งจบแบบอินเตอร์อ่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแก้ง่ายมากเลย จริง แค่ communicate เองเพราะฝรั่งอยากกินเราก็บอกว่าเฮ้ย I wanna have sex with you โอเค แบบ ไม่อยากก็ไม่อยาก เออ อยากก็อยาก แล้วแบบถ้าเราเทโนเขาก็จบถูกไหมล่ะ อ่า แต่ว่าอย่างคนไทยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการเข้าไปบอกงั้นเพราะว่ามันก็จะกลับมาเป็นเอาหวังไทยอ่ะที่แบบอ้อมแบบไอ้เหี้ยกูจะไปบางนาแต่กูอ้อมรามอินทรากว่าจะเข้ามาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้หลาย ๆ คนตกอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ความจริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เหล่านี้มันสามารถเฮลตี้ได้หมดเลยนะ อืม แต่ว่าพอมันไม่มีการคอมมิวนิเคชันกันที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา มันเลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ทั้งหมดตรงเนี้ย Toxic ท็อกซิกในประเทศของเราแล้วกัน ใช่ อ่ะมาเรามาเอาจริงวันนี้สนุกมากเลย ใช่ นะวันนี้รู้สึกว่าเคมีฝั่งเนี้ยมัน สนุก มัพอ สนุกดี น้ำหนึ่งคือเหมือนฟีลแบบ dictionary รู้ทุกคำส่วนซันนี่เราได้ความหลากหลายของแบบคำเดียวที่อยู่ในประเทศเรากับอยู่ประเทศอื่น มันก็คือ mindset แม่งแตกต่างกันแบบดีมากเลยวันนี้รู้สึกแบบครบแล้วก็ได้คอของรายการมากเอากูมาทรงไหนเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทุกคนฝากหน่อยไหนเราปีใหม่กันแล้วเนาะปีนี้แล้วนี่ก็น่าจะเป็นเทปแรกของปีนี้ด้วย ว้าว จริงนี่คือเปิดศักราชใหม่ของเพื่อนเซีย2026 เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฝากถึงแฟนๆรายการพวกเราหน่อยว่า ในปี 2026 เนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันควรให้อะไรกับเรา คือสุดท้ายแล้วความรู้สึกของหนูคือ แต่ละความสัมพันธ์ถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็แบบ green flag อืม คือการที่ความสัมพันธ์นั้นจะต้องไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองน้อยลง อืม เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราจะต้องเทคแคร์มากที่สุดคือตัวเราเอง ความรู้สึกของเราเอง ไม่ว่าเราจะเจอคนแบบไหนหรืออะไร เราต้องเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นอันดับแรก เพราะว่านี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยที่แบบว่าเปลี่ยน mindset มารักตัวเองมากกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ดีสำหรับคนอื่นยูไม่ได้รักไอมากขนาดนั้นนี่หว่ายูแบบว่าเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สุดท้ายแล้วอ่ะถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงคนอื่นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันดีสำหรับตัวเองที่สุดละเราต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งในทุกๆความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วไม่มีใครมาเทคแคร์ความรู้สึกเรามากขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนเราก็ตาม โห ดีมากหลายๆคนจะคิดว่าการรักตัวเองกับคำว่าเห็นแก่ตัวมัน มีเส้น มันมีเส้น ใช่ หรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันมีสิ่งหนึ่งมันมีสิ่งที่แยกได้สองอย่างเนี้ยว่าแบบโอเค ถ้าคุณรักตัวเอง คุณอาจจะต้องการแค่ใครสักคนที่มารักตัวคุณให้เท่ากับที่คุณรักตัวเอง หรือมากกว่าเดิมไม่ใช่สำหรับ คือ ซันนี่คือการที่ให้คนอื่นมารักซันนี่เท่าเดิมมันไม่โอเคอะคือมันไม่พออะคือปกติก็มีคนรักตัวเองก็คือตัวเองรักตัวเองเท่านี้แล้ว อืม ถ้าจะมีคนอื่นมารักเขาต้องรักเรามากกว่าที่เรารักตัวเองแค่มันก็ไม่ได้ add value เข้ามาในชีวิตไอ ไอเดียความรักของทุกคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ มันไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็คือรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองเป็นยังไง แล้วก็ตัวเองรักตัวเองยังไง แล้วก็รู้ว่าตัวเอง communicate ยังไง มันคือแบบ สุดท้ายมีแค่2อย่างจริงๆอะคือรักตัวเองยังไง แล้วก็อยาก communicate ยังไง เอาเป็นว่าถ้าเจอคนที่รักตัวคุณน้อยกว่าคุณรักตัวเอง ไม่ต้อง เขาไม่ใช่แล้ว ใช่ ถ้าเธอไม่รักตัวเอง แล้วเธอจะไปรักคนอื่นได้ยังไง ดี สุรเชษฐ์ แสดงว่าความสัมพันธ์ของอันน้ำหนึ่งก็เคลียร์ของซันนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ add value ป่ะ ใช่ add value แล้วก็ Communication communication ไอ้รู้สึกว่า transparency เป็นอะไรที่สำคัญมาก ใช่ใช่ ความโปร่งใส ใช่ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า2 คนยังสามารถไฟด้วยกัน แล้วก็สู้ได้ you're meant to be together if คุณควรที่จะอยู่ด้วยกัน ใช่ถ้าเกิด you เก่งมาก transparent ขอ แล้ว ขอแปลบ้างขอแปลพูดมา transparent ถ้า you transparent แล้ว you จะ บอก นี่ภาษาอังกฤษเลยป่ะ ภาษาอังกฤษล้วนเลยได้ป่ะ เอ้ย เดี๋ยวให้มันแปลทีละประโยค so at the end of the day if you're already transparent about all your problems and you can't fight through it then that's the end of it but if you are transparent about everything and you can fight through it together you're meant for each other ก็คือสุดท้ายแล้วถ้าแบบว่าเราแบบว่าโปร่งใสแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกัน ถ้าคุณทำได้ก็คือ you meant together ก็คือแบบคุณเหมาะสมได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าถ้าไม่ได้มันก็คือ the end of it ก็คือ จบแล้ว ใช่ ว้าว เราพยายามสุดแล้วแล้วมันไม่ใช่ความผิดของกันและกันเนี่ย ไม่ เพราะว่า โอเค เพราะเราโปร่งใสแล้วเราบอกทุกอย่าง อืม แล้วเราสู้แล้วมันได้แค่เนี้ยมันไม่ใช่ความผิดของใครแล้วอะ สุดยอด คำถามอันนี้มันจะ abstract นิดนึง คือด้วยความที่ตอนนี้รูปแบบความสัมพันธ์มัน emerge ขึ้นมาเยอะมาก คิดว่ารูปแบบความสัมพันธ์ต่อไปที่มันอาจจะ emerge ขึ้นมาอีกได้อะ โห ChatGPT เป็น แบบ แบบไหน เอานี่ไงมัน abstract ไงมัน เออ มันเท่นะเว้ยจบแบบหนังออสการ์
โห จะเป็นแฟนกับ AI แล้วค่ะ perfect ที่สุด เฮ้ย อั ก็ น ไม่ นี้ แน่นะ มันมีนะ เอ้ มั ย นมี คนญี่ปุ่นแต่งงานกับ AI แล้วอีกนิดนึง เฮ้ยนี่ดี แต่งงานกับ AI แต่นี้ว่าเรื่อง AI อ่ะเราว่ามันจะเป็นจริงในอนาคต ไอ้ว่าจริง มันไม่มีอะไร perfect กว่า AI แล้ว ถูก เราบอก ถูก ว่าเราอยากได้แบบนี้เขาก็ให้ ใช่ มาแบบนี้ คือนี่ว่าแบบความสัมพันธ์ที่มันไม่น่าเชื่อในสมมติเราอาจจะบอกบางคนอาจจะAI ไม่น่าเป็นไปได้อย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกรูปแบบที่มัน develop มาถึงปัจจุบันเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปแบบ50-60 ปีก่อนอะมันก็ไม่มีใครคิดว่าเพื่อนกันจะมีอะไรกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อืม แบบเราว่ามันก็เป็นหนึ่งในการ develop ของ society อ่ะ ใช่ซึ่งมันโยงมาที่ Love X รักไลค์ขอบ Cupcake เขตหมายความว่าอยากเป็นแฟนกับ AI ก็เป็นแฟนได้ถ้ามันทำให้คุณสบายใจ มันก็เหมือนกับประโยคที่เขาบอกไว้แหละครับ ว่ารักไร้ขอบเขต ครับผม เพราะฉะนั้นครับผมใครอยากเห็นรักที่ไร้ขอบเขตแบบจริง ๆ เลย ไปดู Love X ค่ะ เฮ้ย ETV ฝากซีรีส์กัน เฮ้ย หน่อย เราฝากงานในอนาคตไหมแบบไอจี ฝากซีรีส์ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเพราะว่าคนยังรีรันดูได้อยู่เนาะ งั้นก็ฝาก Instagram ละกันจะเป็นแบบว่ารวมผลงานของพวกเรานะคะ ก็ NUNGVTV นะคะ แล้วก็ของซันนี่ ทุกแพลตฟอร์มค่ะ sunny_SSH ส่วนรายการ Love X Reality นะคะ ก็เดินทางมาถึงตอน 10 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หวังว่าทุกคนจะช่วยซัพพอร์ตเราต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรา2คนหรือทุกๆ คนอีก10 คนที่จากรายการนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยซัพพอร์ตพวกเราด้วย แล้วก็อยากจะพูดนิดนึงว่าการที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ในวันนี้นะคะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าไปเปลี่ยนความคิดใครทั้งนั้น แค่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่พวกเราคิดแล้วเราอยากจะมานั่งแชร์ให้กับทุกคนค่ะ แค่นั้นเอง คุณจะฝากอะไร ได้ครับ ก็จริงๆก็เห็นหน้ากันอยู่แล้ว จริงๆก็ฝาก IG ถ้าเผื่อมีแฟนคลับของคนนี้มา มึ ดู งทรงไหนวะเนี่ย ไม่ก็ฝากเ อ๋อ ผื่อมีคนใหม่เข้ามาดูอะไรอย่างงี้ก็ โอเค IG ต้นหนนะครับ TONHON ครับ แล้วก็ฝากเพลงของน้องๆวงบัสแล้วก็เพอร์พีด้วยครับ เอาสุดท้าย เดี๋ยวมองคนตรงนั้นก่อนนะคนที่หยุดก่อน ไม่เพราะว่านี่เป็นรายการแรกนี่เป็นเทปแรกที่เราเคยทำตั้งแต่ทำมาที่นี่เลยนะ ที่มีแฟนคลับมาทัก ใช่ แขกรับเชิญตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อันนี้ สำหรับแฟนคลับซันนี่น้ำหนึ่ง เขา นะ เป็น ฮะ ดีเจนะครับ ผมเป็นดีเจอยู่ EFM 94นะครับ เป็น ก็ คลื่น ฝากด้วยครับผมจันทร์กับศุกร์6โมงเช้าถึง8โมงเช้านะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์3โมงถึง5โมงเย็นครับอยากฟังเพลงเพราะๆต่อเนื่องเจอกันได้ที่ EFM 94ครับ เพราะว่า โอเค มีเสียงแบบว่า ฝากด้วยนะครับ ใช่ใช่ สำหรับ ใช่ วันนี้ สวัสดีครับ สุดท้ายแล้วครับผมนี่คือเพื่อนเชียร์พอดแคสต์ EP ที่14ครับอย่าลืมว่าเพื่อนเชียร์ของเราเนี่ยเป็นเซฟสเปซจริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่างที่น้ำหนึ่งบอกเลยครับว่าพวกเราไม่ได้มาตัดสินไม่ได้มาให้คำนิยาม ไม่ได้มาให้ความรู้อะไรเลยเราคือเพื่อนที่มานั่งเมาส์กันเพราะว่าอยู่เพื่อน is here คุณเลือกที่จะเชื่อเราก็เชื่อ แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราพูดมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับแค่เป็นสิ่งที่ถูกต้องในความคิดของพวกเราเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครมีความคิดเห็นยังไงส่งกันเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็ขอร้องเลยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของพวกเราด้วย เพื่อนเซอร์ here เพื่อน here yes sir นะครับแล้วอย่าลืมตามมาดู Love X ย้อนหลังกันด้วยถ้าเกิดน้ำหนึ่งซันนี่มีผลงานอะไรก็ตามมาเชียร์ทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้ากับเพื่อนเชียร์พอดแคสต์วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้ำหนึ่งเพื่อนซันนี่ด้วย Thank you ขอบคุณครับ Thank